ศูนย์รับฝากความเสียใจเขียนโดยสื่อแปลโดยรักสิริบทตัวอย่างโดยพิจิอิEPที่3หงเห่ามุดลงไปหยิบปากกาในลิ้นชักแล้วยื่นให้เธอกรุณาเขียนชื่อของตัวเองไว้หลังซองจดหมายด้วยนะครับทำไมล่ะคะเพราะถ้าเกิดผู้ส่งจดหมายไม่ได้รับจดหมายตอบกลับคุณจะได้รับจดหมายแทนได้นะมีกรณีแบบนี้ด้วยเหรอคะกว่าจะหาที่นี่เจอได้แล้วก็อุตส่าห์ตั้งใจมาฝากจดหมายนี้ไว้โดยเฉพาะเชียวนะคะใจคนนะเปลี่ยนได้เสมอตอนนี้อาจจะตกลงลับปากแต่วินาทีถัดมาอาจจะนึกเสียใจในภายหลังก็ได้หงเห่าอธิบายต่ออีกว่าแต่กรณีที่เจอมากที่สุดนะคือกลัวว่าจะได้รับจดหมายตอบกลับมาจริงๆมากกว่ากลัวเหรอคะใช่ปกติคนที่มาส่งจดหมายกลับไปยังอดีตล้วนแต่มีความเสียใจที่อยากจะแก้ไขหรือชดเชยด้วยกันทั้งนั้นแต่เพราะคาดเดาล่วงหน้าไม่ได้ว่าผู้รับจดหมายจะเขียนอะไรกลับมาเคยมีจดหมายตอบกลับที่ทำให้คนส่งเสียใจอยู่ด้วยเช่นกันน่ากลัวเกินไปแล้วจดหมายตอบกลับที่คาดเดาไม่ได้อย่างกับคนที่แอบรักมาสารภาพรักเลยฮะไอ้มินยักไหล่เขียนชื่อตัวเองลงไปบนซองจดหมายปากกาหมึกหมดเสียแล้วขอไปเล่นด้ามใหม่หน่อยค่ะนั่นเป็นหมึกล่องหนเพราะมีกฎว่าจะทำให้จดหมายของผู้ส่งเสียหายไม่ได้จริงสิถ้าอย่างนั้นสามารถส่งเลขลอตเตอรี่งวดถัดจากวันนี้ให้อีกฝ่ายได้ไหมคะจู่ๆไอ้มินก็เงยหน้าขึ้นแววตาเป็นประกายระยิบระยับอย่างนี้เขาก็จะรวยแล้วไม่ได้ศูนย์รับฝากความเสียใจก่อตั้งขึ้นมาบนเงื่อนไขที่ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้เพราะงั้นจึงจะทำเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากความเป็นจริงไม่ได้และบอกว่าตัวเองมาจากอนาคตไม่ได้ด้วยเช่นกันหงเห่าอธิบายอีกอย่างไม่มีใครทำแบบนั้นได้ด้วยผู้ที่มายังที่แห่งนี้ได้ไม่ใช่เพราะต้องการจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรแต่มาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกเสียใจที่ยังค้างคาอยู่ให้ลุล่วงไปเท่านั้นส่วนการจะทำให้อีกฝ่ายร่ำรวยหรือจะให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงแก้ไขเหตุการณ์ใดๆนั้นผมส่งจดหมายออกไปให้ไม่ได้ครับอ๋อไอ้หมินพยักหน้าเขียนเสร็จแล้วค่ะเธอยื่นจดหมายที่เขียนชื่อเรียบร้อยแล้วให้เขาพอรับจดหมายมาแล้วหงเห่าก็เสริมอีกว่าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วจดหมายจะถูกเก็บไว้3 เดือนต้องกลับมารับภายในระยะเวลาคือว่าขอโทษนะคะไอมินยังไม่ทันได้ถามต่อจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาเป็นหญิงสาวอายุราว30 ปีสวมเสื้อผ้าเข้าชุดกันคนหนึ่งเธอเป็นลูกค้าคนที่2ของวันนี้ขอโทษที่ขัดจังหวะพวกคุณนะคะแต่ฉันกลัวว่าจะไม่ทันเวลาฉันเองก็มีของที่จะส่งเหมือนกันไอหมินรีบขยับหลบไปข้างเคาน์เตอร์อย่างรู้งานแล้วแอบเงี่ยหูฟังสวัสดีครับที่นี่คือศูนย์รับฝากความเสียใจหงเห่าพูดเหมือนกับเมื่อครู่ไม่มีผิดสวัสดีค่ะฉันชื่อหลีจาทีจะมาส่งของค่ะพอดีเห็นเรื่องศูนย์รับฝากความเสียใจจากในอินเทอร์เน็ตมาว่าที่นี่สามารถส่งของกลับไปยังอดีตได้ใช่ไหมคะน้ำเสียงของเธอฟังดูลังเลอยู่บ้างใช่ครับคุณไม่ต้องบอกชื่อผมก็ได้เก็บไว้เป็นความลับส่วนตัวได้ครับอ๋อโอเคค่ะคือฉันอยากจะส่งเจ้านี่นะคะหลีจ่าทีหยิบพัสดุห่อหนึ่งออกมาจากกระเป๋าสะพายข้างยี่ห้อลองชองพวงกุญแจโดราเอมอนที่ห้อยอยู่ข้างกระเป๋าทอประกายสีทองวิบวับรบกวนวางราบแบบนี้ไม่ต้องตั้งขึ้นมานะคะฉันห่อเรียบร้อยแล้วแปะชื่อกับเวลาไว้ด้านบนแล้วด้วยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนของข้างในคือไม่เป็นไรครับไม่ต้องบอกผมว่าของข้างในคืออะไรด้วยเหมือนกันหงเห่า
รับหอบผ้าที่ทั้งหนักทั้งอุ่นน้อยๆนั้นมาด้วยความระมัดระวังเป็นของที่คุณต้องการจะส่งเองใช่ไหมครับสืบเนื่องจากกรณีของอ้ายหมินหงเฮาจึงถามเพิ่มไปอีกประโยคค่ะดีจยาถีผงกศีรษะเบาๆและถามต่อขอถามอีกนิดค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายไหมคะเช่นค่าบริการอะไรทำนองนี้เดี๋ยวทำท่าจะหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาปาฏิหาริย์ตีเป็นราคาไม่ได้ครับใน1 สัปดาห์ศูนย์รับฝากความเสียใจจะเปิดเพียงวันเดียวและจะเปิดทำการในยามสนธยาเท่านั้นช่วงรุ่งสางเวลา0 นาฬิกา 0 นาทีของแต่ละวันคือช่วงเปลี่ยนผ่านจากวันหนึ่งไปสู่อีกวันหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของวันและช่วงเวลาตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานั้นคือช่วงเวลาที่กลางวันกับกลางคืนมาบรรจบกันพอดีทั้งสองช่วงเรียกว่ายามสนธยาจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของวันท้องฟ้าจะเปลี่ยนจากสว่างไปเป็นมืดส่วนวันพุธคือวันกลางสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสัปดาห์เช่นกันและในช่วงเวลาที่เป็นจุดเปลี่ยนทั้งสองนี้เองจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาถ้าอย่างนั้นเมื่อไหร่ถึงจะรับจดหมายตอบกลับได้คะความหมายของฉันคือต้องรอนานแค่ไหนค่อยกลับมารับหรอคะไม่ว่าจะมีจดหมายตอบกลับมาหรือไม่ก็จะรู้ได้ในวันเดียวกันเลยครับเพราะจะส่งจดหมายกลับไปยังอดีตได้แค่วันที่ทั้งสองฝ่ายพบหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นดังนั้นหากไม่มีจดหมายตอบกลับมาทันทีในวันนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้รับจดหมายตอบกลับมาอีกเลยเช่นกันซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง10 นาทีสุดท้ายก่อนร้านจะปิดก็จะมีจดหมายฉบับเดิมตีกลับมาแต่เขาไม่ได้อธิบายออกไปถ้ามีจดหมายตอบกลับของคุณก็จะมีชื่อปรากฏอยู่บนหน้าจอถึงตอนนั้นคุณแค่แจ้งชื่อนามสกุลให้ผมทราบก็พอแล้วครับหงเห่าชี้ที่ด้านล่างของเคาน์เตอร์ไอหมินชะโงกหน้ามองลงตามไปก็พบว่ามีจอคอมพิวเตอร์จอหนึ่งฝังอยู่ในโต๊ะพอจดหมายเข้ามาคอมพิวเตอร์ก็จะส่งเสียงแจ้งเตือนและแสดงชื่อบนหน้าจอว้าวไฮเทคเกินไปละแถมยังประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เสียด้วยไอมินที่อยู่ด้านข้างเอ่ยปากชมด้วยความตื่นตาตื่นใจอย่างอดไม่อยู่ถึงจะไม่มีจดหมายมากมายก่ายกองเป็นภูเขาแต่ก็ยังจำเป็นต้องตั้งค่าไฟล์ถึงจะสามารถสืบค้นได้หงเห่าอธิบายอย่างละเอียดแล้วเสริมอีกว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะได้รับจดหมายหรือไม่เราก็จะเก็บจดหมายฉบับนั้นไว้เป็นเวลา3 เดือนถ้างั้นก็รับประกันไม่ได้ว่าอีกฝ่ายจะได้รับจดหมายแน่หรือเปล่างั้นเหรอคะสีหน้าของหลีจยาถีที่ได้ยินดูผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดสำหรับเรื่องนี้อำนาจในการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่ผมแต่อยู่ที่คุณเองต่างหากฉันเหรอคะใช่ครับต้องดูว่าคุณปรารถนาจะส่งจดหมายไปยังอดีตแรงกล้าแค่ไหนหรืออีกฝ่ายมีปมให้ต้องตัดสินใจลึกแค่ไหนอาจจะพูดได้ว่าความเสียใจก็คือแรงผลักดันในการส่งจดหมายกลับไปยังอดีตนั่นเองยิ่งเป็นความเสียใจที่แรงกล้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งจดหมายกลับไปยังอดีตได้อย่างแน่นอนมากเท่านั้นเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะหลีจยาถีพยายามแค่นยิ้มน้อยๆพร้อมกล่าวขอบคุณฉันจะไปนั่งรอตรงเก้าอี้ด้านข้างนั้นนะคะเพราะถึงยังไงก็เหลือเวลาอีกแค่2 ชั่วโมงเองพูดจบก็เดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ไม่ไกลจากด้านหน้าของเคาน์เตอร์ศูนย์รับฝากความเสียใจมีเก้าอี้สีฟ้า6 ตัววางเรียงไว้ใต้เก้าอี้มีท่อนเหล็กธรรมดาเชื่อมเก้าอี้แต่ละตัวไว้ให้ติดกันเหมือนเก้าอี้นั่งรอรถประจำทางที่พบเห็นได้ทั่วไปตามป้ายรอรถประจำทางหงเห่าหมุนตัวเดินไปยังทางเดินที่อยู่ข้างหลังทยอยนำจดหมายทั้ง4 ฉบับวางเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์เสียงกุกกักดังแว่วมาเบาๆหลังจากวางจดหมายเสร็จก็หันกลับมาพบว่าไอ้มินยังมองเขาอยู่ยังมีธุระอะไรอีกไหมครับหนูมี1 คำถามค่ะไอ
หมินลังเลอยู่สักพักแล้วก็พูดว่าหนูเขียนจดหมายกลับไปยังอดีตได้ด้วยไหมคะคำถามของเธอทำเอาหงเห่าอึ้งไปเล็กน้อยได้อยู่แล้วคุณหาที่นี่เจองั้นก็หมายความว่ามันยอมให้คุณหาเจอเมื่อครู่นี้เข้าใจผิดมาตลอดว่าไอ้มินเป็นเพียงคนที่บังเอิญเก็บจดหมายได้แล้วมาส่งแทนคนอื่นเขามองข้ามไปว่าถ้าเธอหาศูนย์รับฝากความเสียใจแห่งนี้พบหมายความว่าเธอเองก็สามารถเยียวยาความเสียใจของตัวเองได้ด้วยเช่นกันเพียงแต่ไอ้หมินที่อยู่ตรงหน้านี้น่าจะเป็นแค่เด็กมัธยมปลายเท่านั้นจะมีความเสียใจอะไรที่ไม่อาจแก้ไขได้กันล่ะคุณจะเขียนจดหมายหาใครเหรอครับหนูอยากส่งรูปถ่ายของหนูไปให้คุณพ่อที่เสียไปแล้วดูนะคะให้ท่านได้เห็นหน้าหนูในตอนนี้สักนิดไอมินรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋านักเรียนส่งโทรศัพท์มือถือกลับไปในอดีตได้ไหมคะได้นะได้เพราะไม่มีการจำกัดเรื่องของที่จะส่งเพียงแต่คุณอยากจะส่งกลับไปยังอดีตนานแค่ไหนล่ะถึงสิ่งของที่ส่งกลับไปยังอดีตจะอยู่ในสภาพปิดผนึกไม่มีอะไรทำอันตรายสิ่งนั้นได้ก็จริงแต่ถ้าเวลานั้นยังไม่มีสมาร์ทโฟนแบบนี้แล้วก็เกรงว่าพ่อของคุณจะใช้ไม่เป็นนะสิ18 ปีก่อนหนูไม่รู้ว่าตอนนั้นมีสมาร์ทโฟนแล้วหรือยังแต่ก็ไม่เป็นไรหนูเขียนวิธีใช้ง่ายๆแนบไปด้วยได้ค่ะไม่มีปัญหาไอ้หมินมองหงเห่าด้วยแววตามุ่งมั่นแรงกล้า18 ปีก่อนงั้นเหรอตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ18ค่ะวันนี้หนูอายุ18 ปีเต็มพอดีเลยนะคะน้ำเสียงของไอ้มินฟังดูร้อนใจถามแบบนี้อาจจะเสียมารยาทมากไปหน่อยนะครับแต่ขอถามสักหน่อยว่าคุณกับพ่อเคยเจอหน้ากันหรือเปล่าครับไม่เคยค่ะท่านเสียไปก่อนที่หนูจะเกิดถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆทำไม่ได้ครับทำไมล่ะคะอีกฝ่ายต้องเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนถึงจะได้นะครับและทำได้แค่ส่งจดหมายกลับไปยังวันที่จะได้พบหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นด้วยแต่หงเห่าไม่ได้พูดสักนิดก็ไม่ได้หรอคะไม่มีเหตุผลเกินไปแล้วไอหมินทำหน้าผิดหวังไม่ได้เกี่ยวกับเวลาหรอกครับหงเห่าถอนใจแล้วอธิบายที่นี่ไม่เหมือนการส่งจดหมายทั่วไปฉะนั้นจึงจะต้องเคยเห็นหน้ากันมาก่อนนี่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดครับการส่งไปรษณีย์ทั่วไปขอเพียงรู้ที่อยู่และชื่อนามสกุลก็ส่งจดหมายไปให้อีกฝ่ายได้แล้วถึงแม้ไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรเพราะการส่งไปรษณีย์ทั่วไปเป็นเพียงการส่งวัตถุเท่านั้นไม่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกแต่สิ่งที่ที่นี่ส่งไปคือความเสียใจเกี่ยวพันกับความรู้สึกจึงใช่ว่าใครก็หาที่นี่พบได้ส่งของแทนคนอื่นมาหลายปีขนาดนี้แต่นี่กลับเป็นครั้งแรกที่เจอคนที่อยากจะส่งของไปให้คนที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแถมเดิมทียังเป็นแค่คนที่มาส่งแทนคนอื่นด้วยหงเห่าคิดเคยเห็นในรูปถ่ายก็ไม่ได้หรอคะไม่ได้ครับหงเห่าสายหน้าบ่งบอกว่าเขาเองก็เสียใจจะว่าไปแล้วอาจจะดูเหลือเชื่อมากก็จริงนะครับแต่คลื่นความถี่ระหว่างคนกับคนจำเป็นต้องผ่านการสัมผัสกันจริงๆถึงจะจูนกันติดได้ก็เหมือนกับสวิตช์ปิดเปิดนั่นแหละครับแม้จะเป็นวาสนาที่ได้เห็นอีกฝ่ายเพียงฝ่ายเดียวก็ไม่เป็นไรหรือแค่ได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก็ใช้ได้แล้วถึงอีกฝ่ายจะเป็นพ่อเรียกได้ว่าเป็นคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดแต่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ต่อให้เขาอยากจะช่วยอย่างไรก็จนปัญญาหงเห่าเว้นช่วงไปก่อนจะพูดเสริมว่าคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่าสัมผัสที่แท้จริงคือสแตมป์
ที่ติดลงไปบนซองจดหมายที่จะส่งไปยังอดีตจำเป็นต้องมีสแตมป์ถึงจะส่งจดหมายออกไปได้ครับไม่ค่อยยุติธรรมเลยคำพูดของหงเฮาทำให้อ้ายเหมียนรู้สึกไม่พอใจอยู่เงียบๆใบหน้าของเธอต่างจากใบหน้ายิ้มแย้มก่อนนี้โดยสิ้นเชิงเธอพูดเสียงแผ่วคุณพ่อจะต้องอยากเห็นหนูแข็งแรงปลอดภัยอย่างในตอนนี้แน่ท่านคงเสียใจมากกว่าใครแน่เลยถ้าให้ท่านได้เห็นหนูสักครั้งก็คงจะดีคล้ายกับกำลังพูดกับตัวเองงั้นหนูจะไปเดินเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีไอหมิ่นเงยหน้าขึ้นปลุกปลอบใจตัวเองและยิ้มออกมาได้อีกครั้งจากนั้นก็หันไปมองหลีจยาธีที่นั่งอยู่มุมหนึ่งเธอว่าเธอเพิ่งจะเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็หันกลับมาตะโกนถามอีกว่าที่นี่ยังกับเขาวงกตแล้วหนูจะหาที่นี่เจออีกครั้งได้ยังไงล่ะคะไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ว่าคุณหาที่นี่เจอแต่ที่นี่ยอมให้คุณหงเห่าทวนคำพูดที่เพิ่งพูดไปเมื่อครู่นี้ซ้ำเลือกให้คุณเจอมันตาหาไอหมินพูดตอบประโยคสุดท้ายเองแล้วทำหน้าทะเลนอย่างซุกซนก่อนจะหายลับไปในฝูงชนจบลงไปสำหรับบทตัวอย่างของเรื่องนี้นะคะใครสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของเรื่องนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ไม่อยากพลาดหนังสือออกใหม่อยากฟังเรื่องราวก่อนใครกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะแล้วพบกันในบทตัวอย่างเรื่องต่อไปสวัสดีค่ะ